ระวังหัวนะครับระวังหัวนะครับ โดนไปแล้วค่ะ เคยขึ้นรถไม่เคยใช่ป่ะ ไม่เคย เฮ้ยโหครั้งแรก ใช่ตื่นเต้นมาก เชี่ยเอาแนะนำตัวกันหน่อยไหมฮะวงเคลียร์แบบศิลปินใหม่แบบศิลปินใหม่แนะนำตัวกันหน่อยสิครับไปชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย เขินกล้องมากเลยค่ะ1 2 3สวัสดีค่ะ วงเคลียร์ครับไม่ค่อยเป๊ะเลยพี่นัทเอาใหม่นะไม่ใช่แป๊บนึงจูนเขาก่อนพี่นัทพร้อมนะค่ะพี่นัทไปค่ะสวัสดีค่ะพวกเราวงเคลียร์ครับพี่นัทปกติเราก็โปรอยู่นะอันหนึ่งของท่านสวัสดีครับเราวงเกียร์ เฮียคนเดียวเลย ให้เราคนเดียวไปเลยจบนี่คือการทำงานมาแล้ว20 ปีของพวกเรานะคะ เคลียร์นี่กี่ปีแล้วครับ ทำจริงก็20เนาะ 20เลยเหรอ ใช่เพราะว่าก็คือแพทปี2พี่นัทปี3 มี20 กว่าแล้ววะ ไม่รู้อ่ะ โอ้ 2003 2003ก็20พอดี 21 อุ้ย ซึ่งจริงๆพลอยที่เขารุ่นเราหมดเลยนะใช่ป่ะพี่แพทอายุเท่าไหร่อายุรุ่นเดียวกันแล้ว 40 นะ ค่ะแพท26ค่ะนี่พี่นัท25 เขาแก่กันหมดแล้วไม่ใช่เด็กแล้วแต่เริ่มหู20 ปีนี่นานมากเลยนะวงที่จะอยู่เป็น20 ปีได้เนี่ยมันต้องมีอะไรที่มันยึดโยงกันนอกจากเรื่องเงินไม่ซิล เขาบอกว่าอะไร ซิลกับเคลียร์ไม่เหมือนกันซิลนี่คือมันไปไหนกันแล้วมันไปไม่รอดเขาลองแยกเป็นแบบปัจเจกบุคคลแล้ว แยกแบบเดียวๆแล้ว ลองโซโล่กันบ้างละ ส่วนใหญ่แยกออกไปก็คือไปติดเหล้ากันแยกออกไปติด แต่เดี๋ยวนี้รวมกันก็ยังติดอยู่นะ หนักกว่าเดิมแต่ว่าซิลกับเคลียร์ก็ฟังก์ชันใกล้กันนะเริ่มตั้งแต่มหาลัย ใช่ค่ะแต่เราว่ามันสำคัญเหมือนกันนะการที่แบบมันเริ่มมาด้วยแบบพี่น้องที่แบบไม่ใช่แบบไม่ได้รู้จักกันมาก่อนในขนาดนั้น ซึ่งจริงๆจุดเริ่มต้นนี่คือแก๊งแรกของเคลียร์นี่คือ เนี่ยนั่ง3 คนนี้ด้วย อ๋อนี่คือแก๊งแรกเลย แล้วก็มือเบสจะเป็นพี่รุ่นพี่นัทอีกคนหนึ่งตอนนั้นก็คือเป็นเพื่อนกันมา ก่อนจะเป็นอาจารย์คี ใช่ก็เป็นคนอีกคนหนึ่งก่อน ตอนแรกเลย นัก คือ ร้อง ผม ก็ นัดกับนัดเนี่ยนัด กองกับนัท นัดกองกับนัดกีเนี่ย นัดอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่แพทเพิ่งขอว่าช่วงเนี้ยขอได้ไหมลูกไม่ใช่คำว่านัดกีได้ไหมลูกนัดกีมันเป็นนัดตาได้ไหม คือแบบเรียก เรียกนัดกีมานาน เรียกนัดกีกันมานานแล้วไงจนกระทั่งแบบช่วงหลังคำว่ากีมันถูก ใช่ เปลี่ยน ใช่ เปลี่ยนไปแล้วก็แบบก็มีน้องคนหนึ่งเขาแบบพี่เป็นคนอย่างนี้เหรอคะอะไรเงี้ย ไม่ใช่ มันคืออะไร ไม่มันคือกีตาร์ นัดกีไง คือหนูอย่าเอานัดกีไปเปรียบเทียบกับอาจารย์เดชคนละคนกันอันนั้นคืออีกคนนึง อัน เล นี้ ย คนเลย อันนั้นคือไม่กอไก่เลยนั่นคือหอหีบไปเลย ชัดเลยจูนไม่ติดแล้วตอนเนี้ยไม่ได้กลับมานัด นัด ตากับ กี นัดกอง นัดตาก็ได้นัดตากับนัดกองก็มีวงกันก่อนอยู่ละ ซึ่งนักร้องเนี่ยเป็นพี่รหัส เป็นพี่รหัสแพท ซึ่งเป็นวงที่ เล่น กัน กัน เอง เล่นกันเอง เล่นกันเอง ประกวดในคณะประกวดในมหาวิทยาลัย แต่ยังไม่ได้เล่นกลางคืน อย่างแล้วก็แบบตอนนั้นนักร้องออกไปแล้วก็เลยว่าจะเอาใครแล้วแพทเดินมาพอดี อ้าว เนี่ยกำลังนับนิ้วกันอยู่ เฮียมันง่ายกันอย่างนี้เลย เฮ้ยง่าย จริงเหรอ ง่ายแบบ นั่งอยู่อาหาร ง่ายแบบคลิกคอมเลยส่งโปรเจกต์เสร็จปุ๊บเฮ้ยวงเราเอาใครร้องดีวะเนี่ยเฮ้ยกูรู้จักแพทด้วย อ๋อก็เลยรู้จักกันอยู่แล้ กูรู้ ว จักคนนี้ได้คนนี้ร้องได้เว้ยแล้วแพทเดินมาปุ๊บ มันเดินมา ปล่อยคิวปุ๊บเดินมาแพทร้องเพลงกับวงไหมเอาแล้วก็ไปซ้อมง่ายๆ ชอบมากคิว ซึ่งตอนนั้นแพทก็ยังไม่ได้อยู่วงอะไรก็ ไม่ แค่ เล เป็น ยค่ะ คือเข้าคณะมาตอนนั้นรู้จักพี่นัทเขาทำละครคณะพี่นัทเขาเป็นทีมเพลงแล้วเราก็แบบก็เป็นแคสไว้เนาะแคสเสียงแคส แต่เราเป็นนักร้องอยู่แล้ว ไม่ค่ะ หรือว่าเป็นคนชอบร้องเพลง เป็นเด็กกิจกรรมแบบ อะไรประมาณนั้นเหมือนแบบอยู่เรียนก็ทำหมดอ่ะเต้นเชียร์ลีดเดอร์แข่งกีฬา เด็กกิจกรรม แล้วก็แบบรู้ว่าตัวเองร้องไม่เพี้ยนแต่ก็ไม่ได้คิดว่าแบบจะเป็นนักร้องอะไรเพราะตอนเด็กมีปมมากเลยถ้าตาไม่สวยไงตอนเด็กแล้วครูเขาก็จะแบบว่าไม่ได้หรอกขายไม่ได้ตั้งแต่เด็กแล้วนะนี่คือตั้งแต่เด็กก็เลยแบบล้มความคิดจะเป็นซุปเปอร์สตาร์อะไรกันไปเลยตั้งแต่เด็กแต่พอเข้ามหาลัยรู้สึกว่าถาปัดมันดูแบบเฮ้ยมันอ่ะทำได้ทำเหอะอะไรเงี้ย เอามันเลยดิ แล้วมาอยู่แกรมมี่ได้ไงอ่ะเราจำได้ครั้งแรกที่เราเห็นเคลียร์นะเราเห็นเคลียร์เล่นคอนเสิร์ตเล่นเปิดให้ บอดี้ป่ะ ใช่ไหมอันนั้นคือครั้งแรกที่เรารู้จักว่ามีวงเคลียร์ เพิ่งเซ็นสัญญาด้วย คือแบบ 20 ปีเลยดิ ไม่ถือเหมือนกับว่าทำวงกันมาหลายปีเหมือนกันไม่มีค่ายสักทียื่นเดโมทำเพลงกันเองยื่นเดโมเท่าไหร่ประกวดดนตรีคือนึกออกมาสมัยก่อนมันไม่มีช่องออนไลน์เนาะเราก็ต้องหาเวทีเล่นเวทีที่เล่นได้ ก็คือ คนนี้คือการประกวด ประกวด แล้วทุกครั้งที่ไปประกวดก็จะมีแมวมองเขาก็จะยื่นนามบัตรนี่ครับยื่นค่ายเดโมยื่นนี่ยื่นนั่น เราก็ยื่นเดโม เราก็ยื่นหมดเลยไว้ทุกที่ไม่มีใครเอาเลย เงียบ ยื่นจีนี่ด้วย ยื่นจริงๆด้วยไม่มีใคร เอาแล้วมาอยู่ จริงๆต้องเล่าว่าช่วงนั้นอะ
เลิกวงไปแล้วด้วยช่วง ใช่ นั้น ก็คือส่งไปหมดทุกที่แล้วแหละ พอละ พอละ ไม่เอาแล้ว ไม่ ไม่ มี เอา ที่ แล้ ไหน ว เอากูเป็นศิลปินแล้วแหละก็เลยเลิกวงกันไป ไม่พี่นัทเรียนจบพอดีก็จะแบบสถาปนิกอาชีพมันก็โอเคไง เริ่มมีอาชีพแล้วเริ่มโอเค ก็เลยแบบแยกย้ายแป๊บนึง แยกย้ายแล้วกันแต่แยกย้ายได้แบบ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็แบบไม่ไหวว่ะ อยากเล่นว่ะ เราเล่นดนตรีกันมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วแบบพอไม่ได้เล่น เรา แล้ว ล้อ แบบ คือแบบเรารักดนตรี เรารักดนตรีมากอะไรเงี้ยแล้ว ดารามาก ไม่ ตอบดารามาก ตอนนั้นแม่งรู้สึกอย่างนั้นรู้สึกแค่อยากเล่นเฉย อ่า ๆเรารู้สึกคือเราเล่นกันมาตลอดแล้วพอไม่ได้เล่น แล้วพอไปนั่งทำ เทีย งาน น ประจำ เหมือนเทียนยา แล้วพอไปนั่งทำงานประจำแม่งคือแบบ ใช่ แม่งแบบ งานประจำมันคือน่าเบื่อ ก็เลยโทรไปบอกเฮ้ยมาเล่นดนตรีกันเฉยๆแล้ว ซ้อ กั ม น เถอะซ้อมขำ มาซ้อมกันเฉย เออ ๆไอ้เรื่องเป็นศิลปินก็ช่างแม่งแล้วแต่ที่จริงในความคิดนั้นก็มีความคิดแบบว่าเฮ้ยงั้นไปซ้อมห้องพิต้ากัน ๆที่นี่แอบไว้ต้าพาราดอกเขามีห้องซ้อมอยู่แถวจุฬาครับ อ่า ใช่แล้วก็ไปซ้อมกันก็พี่ต้าอยู่พอดีพี่ต้าก็มาถาม แล้ว ว่าแบบ เอาจริงๆก็เล่นเพลงเราด้วยแหละ ตั้งใจ อยากให้เขาได้ยินแหละ ได้ยิน อยากให้เขาได้ยินแหละ แผน เสร็จแล้วก็พี่ต้าก็เดินมาถามว่าเล่นเพลงอะไรอยู่ ก็ตกหลุมเรา ก็ตกหลุมที่เราวางไว้ อ๋อ ถามว่าเล่นเพลงอะไรอยู่อ่ะเล่นเพลงใครก็บอกเพลงตัวเองครับเขาก็บอกว่าเอ้ยขอเดโมหน่อยเข้าทางที่นัด โอ้นี่คือคนชักชวนเข้าวงการคือต้าพาราดอกเนี้ย ใช่ใช่ เชี่ย ตอนแรกพี่ต้าก็บอกว่า ในหัว แต่ไม่มีค่ายไหนเอาเหรออะไรเงี้ยเขาจะแบบจะลงทุนทำอัลบั้มแรกให้เอง ว้าว โอ้น่ารักจัง ตัวเลขเท่าไหร่140,000มั้งนะถ้าจำได้พี่ต้า 140,000 บาท เฉียด200,000อ่ะคือเขา คือแม่งแบบ คือเนื่องจากเดโมเราห่วยมาก ไม่สมัยก่อนต้องบอกก่อนว่าน้องๆสมัยนี้แม่งเดี๋ยวนี้แม่งมีโฮมสตูดิโอ ใช่ หมดแล้ว ใช่ สมัยก่อนนะ ตอนเราจะไปทำส่งฮอตเวฟส่งอะไรแม่งต้องไปเช่าห้องซ้อม ใช่ใช่ แล้วห้องซ้อมก็จะเป็นห้องซ้อมแบบตามต่างจังหวัดตามชานเมืองแม่งก็คือต่อสายวายสายกันมาเองไอ้เฮียบางทีกองไม้รั่วเข้าไอ้เฮียนั้นมั่งหรือว่าเละเทะหมดอินิทก็อินิทไม่ได้ พี่ต้าก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวเราออกตังค์ให้อัดดีๆเลย ก็คือที่จริงอัลบั้มแรกอ่ะนั่นคือตังค์ที่พี่ต้าออกให้ก่อน ทั้งอัลบั้มหรือว่าเพลงเดียว ทั้งอัลบั้ม ทั้งอัลบั้ม อูน่ารักอ่ะ สุดยอดจริง แต่ตอนนั้นก็ยังไม่มีค่ายอยู่ ยังจนกระทั่งเริ่มทำอัลบั้มไปแล้ว พ ห อ น่อยนึง พอทำไปสักครึ่งนึงแล้วเขาก็ไปส่งที่ค่าย ไม่ใช่ส่งด้วยอย่าใช้คำนั้น เอาไปยัดเอาไปยัดเอาไปยัด ไม่ใช่พี่ต้าเนี่ยเขานัดพี่นิก พี่นิก เขานัดพี่ต้าส่งเดโมของเขาเองของพลาดอกแต่พลาดอกไม่มีงานส่งเลย พี่ต้าก็เลยบอกว่าผมไม่มีงานพลาดอกครับแต่ผมมีวงน้องวงนี้อยากให้พี่ลองฟังดู แล้วพี่นิกเขาก็ฟังแล้วเย็นนั้นเขาโทรหาพี่ต้าบอกว่าให้เอามาเซ็นเลย ว้าว แล้วก็จำได้ว่าจังหวะแรกที่พี่นิกโทรมาหรือที่ค่ายโทรมานี่แหละบอก2อย่างพร้อมกันเลยคือให้มาเซ็นสัญญาเหมือนแบบแป๊บเดียวสมมติเซ็นสัญญาปลายพฤษภาแล้วคือมิถุนาให้ขึ้นเป็นวงเปิดมาดิสแซมเจมไมไลฟ์เลยซึ่งมาแบบ แล้วคือพอเปิดตัวแรงเลย เปิดตัวแรง เลยอะ ตัวแรงใช่ก็เครียดนะตอนนั้นอ่ะ นั่นน่ะสิ มันก็แบบหูแล้วตอนนั้นบอดี้เขากำลังพีคอยู่อะไรเงี้ย เนาะ เออ แล้วพี่ต้าได้เงินคืนยังไงโทษที ได้สิ จะไม่ได้ยังไงทุกวันนี้ที่วงที่เขาไปเล่นที่ใต้หักเปอร์เซ็นต์อยู่เลย พูดอย่างนี้พี่ต้าคิดได้เลยนะแบบเอ้ยขอ หรือ คิดย้อน ว่า 20 ปีหน่อยดิ เพิ่งรู้เรื่องนี้พี่ตาน่ารักมากเลยเนี่ย จริงน่ารักมากเลยอ่ะ แต่พอยคือความรู้สึกของตอนได้เซ็นเสร็จปุ๊บเราต้องขึ้นคอนเสิร์ตเลยอ่ะ อันนั้นคือแบบ เจ๋วเหมือนกันนะ ไม่แล้วคือมันคอนเสิร์ตมันไม่ใช่ศิลปินไหนนะคะ มันคือบอดี้สแลมนะคะ เครียดมากเข้าโรงพยาบาลเว้ยเครียดจนเข้าโรงพ เขา ยาบาล เข้าโรงพยาบาลก่อนเล่นวันหนึ่งปะ ใช่แล้วออกมาเล่นแล้วกลับไปเข้าไปโรงพยาบาลด้วย เออ ความเครียดอะแบบปวดท้องเนี่ย เจ๋งนะ แต่เข้าใจนะเราใฝ่ฝันมาตลอดเนอะแล้ววันหนึ่งได้เล่นเปิดไอ้เฮียแล้วสึกเปิดบอดี้ ไง แล้วเราใช้เพลงของ เล่นเองเลย ใครรู้จักเลยอะ นั่นก็คืออัลบั้มแรกที่ได้อยู่กับแกรมมี่เลยอันนั้น20 ปียังครับหรือว่า10ก ก็ ว่า นับจริงๆน่าจะ15 แล้วก็คืออยู่จี แล้วก็อยู่ นี่ยาวเลย ยาวเลยค่ะ แล้วก็อยู่พี่ โอ้นี่ก็อยู่จีนี่ยาวนี่ก็ต้ ต่ อง อสัญ สัญ ญา ญา สา 3 ม ฉบับ แล้วเนี่ย ใช่ไหม ต่อรอบ3ไว้ไม่นาน การเดินทางของเคียมยาวนานมากนะ เปลี่ยนมีสมาชิกเข้าออกมีพอยต์ มีพอย พอยต์เคยอยู่ผมช่วงนึง ใช่ตอนนี้นางไปอเมริกาแล้วใช่ไหม ตอนนี้นางไปแบบมีลูกมีเต้ามีแบบมีครอบครัวไปใหญ่โตล่าสุดคุณคีเขาก็เพิ่ง ใช่เดินทางเช่นกัน เขาไม่ทำอะไรต่อ ใช่ การ ค่ะ คีอ๋อเหรอโอเค นอกแกรมมี่ ซึ่งคีนี่ก็จะเป็นมือเบสที่ทุกคนจะรู้จัก ว่า เขาจะมั่วเป็นมั่วบ้านงานอยู่ ยังไง ถ้าสมมติว่าบางทีเคลียร์ไม่มาแต่คีย์มานะบ่อย โอเค เคลียร์ไม่ค่อยเห็นคีย์เนี่ยเห็นทุกงาน งานสังคม เขาเนี่ยงานสังคมเขาจะยืนหลังเวที ใช่ เขาจะไปแบบคือทุกเฟสติวัลจะเจอเขา ซึ่งจริงๆทุกวันนี้ก็ลำบากขึ้นนิดหน่อยเพราะไอ้3ตัวที่เหลือนี่อินโทรเวิร์ดมาก อ่า เวลาไปงานไหนก็คือปกติคีเขาจะคอยแบบรับแขกใช่ไหม อ่าเขาจะเป็นคนแบบเหมือนพ่องานเขาจะไปทักเฮ้ยเอาเป็นยังไง อ๋อ ใช่
สอนนิดนึง เราต้องฝึกกันบ้างแล้วนะ โซเชียลหน่อย เออ ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากเห็นคีย์ไม่เห็นเคลียร์เนี่ย เห็นคีย์ไม่เห็นเคลียร์ อ๋อแล้วสาวคนนี้ก็คือเป็นแบบเงียบ จะอ เป็น ยู่กัน แบบ เงียบๆเลย ที่ผ่านมา 15 ปีมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ มีตลอด แต่เริ่ม มี เล ต ย ลอ อะ ดเวลา นี่แบบตั้งแต่เซ็นสัญญาก็คิดว่าแบบแม่งนี่คือแบบเส้นชัยของเราใช่ เอ ป่ะ อ เป็นไง แต่ ล่ะ อัลบั้มแรกมันเจ๊งไม่เป็นท่าก ริบ เลยเว้ยกริบ ทำมา สนิท 5 ปี อัลบั้มแรกตอนนั้นเพลง ทำมา 5 ปีอะเอาไงอะ เพลงที่แบบเพลงดังๆเพลงอะไรบ้าง เพลงเดียวที่รอดคือเพลงหาย อ่า ซึ่งโชคดีเพราะว่าไปประกอบหนัง ประกอบหนัง ซึ่งเหมือนกับว่าเพลงอื่นในอัลบั้มมันคือแบบกริบสนิทแล้วตอนนั้นน่ะช่วงสมัยนู้นน่ะเพลงเดียวมันไม่รอดนะ ใช่ ออกปะ มันไม่พอ มันไม่พอเขาขายกันเป็นอัลบั้มเนาะช่วงนั้นอ่ะขายกันเป็นก้อน แล้วก็แบบไปเล่นดนตรีที่ไหนก็แบบคนยืนกอดอก คนนั่งคนเดินออก แล้วก็เป็นวงที่เหมือนกับครึ่งกลางๆจะป๊อปมันก็ไม่ป๊อปสุด จะล็อกก็ไม่ล็อก ไม่ล็อกไปงานล็อกเราก็จ่อย เพราะตอนนั้น ไปงานป๊อปก็โห ตอน ด นั้นมัน ไป จะมีอีกวงหนึ่ง ตัวมาเทียปะ หนูมอเทีย โมเทีย แล้วก็มารุ่นๆกัน ใช่แต่ว่าโมมาเทียเขาจะแบบล็อกชัดกว่าเรา เขาล็อกเลยอะ คือถ้าย้อนไป 15 ปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยุคของอีโมยุคของ ใช่ วงล็อกพังหน่อยที่มันแบบแล้วก็มันก็จะถูกเปรียบเทียบถูกไหม ก็คือเขาไปเวทีป๊อปเขาก็แรงไปเวทีเราเขาก็เบาไปไง อะไรแบบนั้น turning point จริงๆล่ะของเคลียร์ นี่ ที่ พอยก็คือ จะรักจะร้ายที่แบบ รักไม่ต้องการเวลา รักมันต้องการเวลาก่อน อ๋อรัก แต่ว่ามัน อ๋อ เป็น ไอ้โกลมันโฮ ใช่แต่คือ ใช่ มันเกิดขึ้นเพราะว่าพี่นิกอะเขาบอกเอาตรงอัลบั้มแรกมันเจ๊งเนาะ โอ้ย พูดตรงๆกันนะว่าผู้บริหารกับเราเนาะก็เดี๋ยวให้โอกาสอีกเพลงนึง อีกเพลงเดียวไม่ใช่อีกอัลบั้มนึง no นะ no เพลงเดียวแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะ ว่าจะ ทำงานกันต่อไหม แสดงว่าตอนนั้นเป็นยุคที่ศิลปินเริ่มปล่อยซิงเกิลแล้วไม่ได้เป็นอัลบั้มแล้วถูกไหมมันจะมีช่วงหนึ่งที่ ใช่ ที่ ใช่ ที่ศิลปินได้ปล่อยเป็นเพลง มี เป็นเพล พี ง บ้างอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนปล่อยเป็นเพลงก่อนแล้วถ้ารอดจะได้ทำอัลบั้ม แล้วซึ่งตอนนั้นปล่อยเพลง คือรักไม่ต้องการเวลาแล้วมันทำให้เรารอด ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน ว้าว ว้าว คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลายิ่งเนินนานไปเท่าไรความรักยิ่งมีค่าที่ฉันรู้ที่เคยฝันรักที่ฉันเคยเข้าใจไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามาเหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครๆหยุดที่เธอแค่เพียงสบตาและวินาทีนั้นโลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหวท้องฟ้าทุกคนช่วยกันค่ะ ลมหายใจ เหมือนหยุดไปในห่วงนาทีนี้ หัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สัมผัส ข้างหน้าคุ้มนะ วันเวลา ไม่ถึงชีวิตอะ ครับผม แค่เราได้พบกันในวันนี้แค่พบเจอกับเธอ สุดยอดไม่ต้องคุยละ แล้วก็หนู ต่ นา อเลย หนูนาก็เอาไป ไปร้อง cover ไป cover ในภาพยนตร์ถูกไหมจนทุกคนคิดว่า คนคิดว่าเป็นเพลงหนูนา ใช่ คน คน ที่ ที่ ได้ ได้ สูง ด้วย นะ เชื่อเพลงหนูนา ได้ เวลาเราไปเล่นที่ไหนเขาก็จะบอกว่า อ๋อ นี่เอาเพลงหนูนามาร้องเหรอ เพลงกูค่ะ แต่ว่าตอนนั้นกูเป็นโฮมันดังมากด้วย ต นะ อนนั้นเราโอเค คือแบบขอให้มีเพลงที่คนรู้จักคือเราโอเคมาก แล้วเพลงนี้มันมาได้ยังไงมันแต่งมาจากอะไร คือแต่งมาจากการที่พี่นิกอีกเหมือนเดิมที่อยากให้เราลองอะไรใหม่ ๆ ของเราบ้าง เมื่อก่อนอัลบั้มแรกถ้าไปลองฟังมันจะดาร์กค่อนข้างเยอะดาร์กมากเลยจะไม่ค่อยมีเพลงรักก่อนหน้านั้นถ้าพูดอย่างนี้กับเรากับแพทอะแพทก็คงดื้อเนาะแบบดื้อว่าจะทำแบบที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเจ๊งให้เห็นต่อหน้าแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มหูมันจะเริ่มเปิดเนาะ ลอง หัว ฟัง มัน เขา จะ บ้าง เริ่มเปิด ยอมแล้ว ยอมแล้วค่ะเขาฟังคนอื่นเขาเลยบอกว่าเนี่ยลองแต่งเพลงที่พูดถึงความรักบ้าง แล้วก็ถ้าเขียนเรื่องตัวเองแล้วมันฟูมฟายฟังไม่รู้เรื่องให้ลองถอยมาเป็นนาร์เรเตอร์หรือเป็นผู้เล่าเรื่อง เขียนเรื่องคนอื่นบ้าง เหมือนเรื่องคนอื่นให้แบบว่าซึ่งเราไม่ต้องการเวลาเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนแพทมองเข้าไปในเหตุการณ์ที่คนสองคนเขาเจอกันครั้งแรกเขาแบบหลงรักกันอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นวิธีการเขียนเพลงแบบใหม่ที่เราไม่เคยทำก็เลยลองดูแล้วตอนนั้นก็แบบนัดกองอะค่ะเขาเป็นหลานพี่ดิมสีฟ้าแล้วก็แบบแพทลองไหมไปลองให้พี่ดิมเหมือนโค้ชสอนวิธีการเขียนเพลง โอ้ดีจัง จริงๆช่วงนั้นต้องยอมรับว่าเราก็โชคดีแหละคนช่วยเยอะพี่นิกเองก็ให้แพทไปเรียนเหมือนคล้ายๆปรับทัศนคติเล็กน้อย เหมือนไม่รู้ตัว ปรับเลย ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปรับทัศนคติเรื่อง มันคือ ทุกเรื่อง mindset ของการเป็นศิลปินนะคะ อ๋อโอเค คือตอนแรกเขาบอกว่าเนี่ยไปเรียน acting coach ซึ่งเราแบบ
เรียนทำไมว่า acting coach แต่สุดท้ายการไปเรียนมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของการเปิดมุมมองอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำแล้วก็สมัยนู้นเป็นครู OAF หรือครูเขาจะทำในเชิงแบบเหมือนกับโคชชิ่งศิลปินอะไรเงี้ยค่ะ มันมีผสมจิตวิทยาเข้าไปด้วย ใช่ นิด ใช่ หน่อย เจอครั้งแรกก็ไปร้องไห้ชิบหายเลย แกโปงเลยนะเขาก็จะดิ๊กเนี่ยว่าแบบ ไอ้พวกก็ดิ๊กเยอะเลยใช่ มีอะไรติดอยู่ในใจถึงได้ เหมือนที่เขาบอกว่าเรียนพวกแบบ acting อ่ะไม่ได้หมายความว่าเรียนเพื่อจะเป็นนักแสดงนะเว้ยคือเรียนเพื่อเปิดอะไรที่ข้างในอ่ะ อันล็อกอะไรสักอย่างที่ เหมือนแบบครูก็แบบบอกว่าเห็นบอกว่าไปร้องเพลงแล้วไม่อยากคุยกับคนดูเหรอ อ๋อเหรอ ใช่ใช่ เมื่อก่อน คื เมื่ อ อก่อน กลัว ร้อง มาก เมื่อก่อนร้องอย่างเดียว ก้มหน้าก้มตาร้องก็ลง ให้คนอื่นพูดระหว่างโชว์เอา อ้าวเหรอ ใช่สมัยนู้นตอนมาบ้างแรกอะเจอครูพูดไปคำแรกบอกว่าก็ถ้าอย่างนั้นก็รออยู่ที่บ้านไหมล่ะ ก็จริงแก ก็จริง อุ้ย ในใจตอนนั้นก็ต้องมีเอาโอแรงอยู่นะ เฮ้ย แรงอยู่นะโอ โอ้ย ตบไหมตบเอามาตบไหม แต่เขาก็คือยิงทุกเรื่องอะที่เรามีติดเป็นปัญหาอยู่อะ ก็ค่อยๆแคร็กออก แล้วก็ค่อยๆ แต่มันถ้าว่ามันคือถูกจังหวะว่าคนที่มันเหมือนผ่านจุดเฟลมาแล้วอะแล้วมันอีโก้มันโดนตีออกไปเนาะมันโดนตบลงอะไรเงี้ยมันก็เป็นจุดที่เราก็สมองมันก็เปิดรับคำสอนคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนรวมกันที่ทำให้เกิดรักไม่ต้องการเวลาแล้วก็ turning point ของวงเคลียร์เนาะอัลบั้ม2ก็แบบ ก็เลยมาเพลงนี้ แล้วก็ตามมาด้วยแบบเหมือนอัลบั้ม2ที่มันก็ค่อนข้างโอเค จะรักจะ จะรักจะร้ายเล่นของสูงอะไรคืออัลบั้ม จะรักจะร้ายนี่คือมันไปประกอบละครปะ ใช่ ใช่ไหมที่พี่อ้ำ ใช่ค่ะ เล่นใช่ไหมอันนี้โอ้โหเพลงนี้ดังมากดังแบบดังมาก ไงกับฉันไม่รู้เธอมาแบบไหนเธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจว่าใจจริงของเธอต้องการสิ่งไหนบอกฉันสักทีได้ไหมเธอจะรักหรือเธอจะร้ายอยากรู้ถึงความจริงข้างในไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ว้าว เราเท่านี้อยู่เราเท่านี้อยู่เราเท่านี้อยู่ ไม่ใช่แค่ละครนะตามร้านเหล้าก็เพียบเลย ใช่ นี่ดีใจมากทุกวันนี้เขายังเล่นกันอยู่เลย ใช่ ใช่ นี่ก็คือทุกวันนี้ตามร้านเหล้ายังมีอยู่ เพลงนี้มันดังมากดังแบบ นะมันกลาย ดังมากเลยอ่ะ ถือว่าโชคดีมากเพราะหลังจากนั้นเรามีแต่เพลงช้า คือจริงๆแล้วถ้า ดีใจมากเลย เพลงอะไรชอบอยู่ในร้านเหล้าได้เนี่ยเพลงนั้นคือดังมากๆแล้ว อ้าวแล้วอย่างนี้พอไปขึ้นคอนเสิร์ตอ่ะกลายเป็นว่าถ้าเราเพลงช้าทั้งหมดอ่ะเราก็อยู่ในแคทของอะไร ใช่ อ่ะ ใช่มันจะยากไง เออ แต่พอช่วงแบบตั้งแรกๆเนาะเรามีจะรักจะร้ายแล้วมีตอนนั้นไป covering ของสูง ซึ่งก็แบบกลายเป็นว่าเราก็ไม่มีเพลงแล้วพอต่อมาอัลบั้มหลังๆก็มีกระโดดกอดอะไรเงี้ยคือเหมือนกับคอมบิเนชันออกมามันก็ค่อนข้างที่จะ โอเค แต่เพลงช้าก็เยอะ ก็รอดจนได้ทำอัลบั้ม รอจนแบบแล้วอัลบั้ม2กับ3ต่อเนื่องกันแบบแทบจะแบบเบลนด์เป็นอัลบั้มเดียวกันเพราะอัลบั้ม3ก็จะมีพวกคำยินดี คำยินดีนี่สิ่งที่ชอบนะ ชอบที่เวลาเคลียร์ไปเล่นคอนเสิร์ตนะแพทชอบลงไปแล้วก็คนดูร้องไห้ข้างล่างอะ ชอบดูไอ้คลิป จริง อย่างนี้มากเลยอ่ะ จริงหลังๆอะเป็นบ่อย เป็น มา พลอย ก อ่ะมันเห็นคนร้องไห้จะเป็นจะตาย จะเป็นจะตาย แบบ ตั้งแต่เพลงแรก ตั้งแต่เพลงแรกซึ่งเพลงแรกคือเพลงเร็วเพราะพวกมึงง้างมาจากบ้าน เขาเตรียม เพลงเร็วมีร้องทำไม จริงเหมือนเขาเตรียมมาแล้วอะ เราคือบางทีไปถามก็บางคนมาคนเดียวคือมาจะมาร้องไห้ ฮะ แบบได้งั้น เที่ยแบบเป็นแบบบำบัดเงี้ยเหรอดนตรี ก บำบัด ลุ่ม เหรอ บำบัดกลุ่มบำบัดคอนเสิร์ตวงเคลียร์เป็นกลุ่มบำบัด ตอนแรกอะเห็นคลิปแรกว่าแบบเฮ้ยแบบแพทลงไปคุยกับแบบแขกที่เขามาดูแล้วเขาเป็นร้องไห้อะไรเงี้ยคลิปแรกก็ยังไม่เท่าไหร่ก็เราเป็นในฐานะเราเคยเจอ เข้าใจเนอะ เราเคยเจอว่าคนเราสักพัก2คลิป3คลิปไอ้สัตว์กูว่าไม่ใช่ละต้องมีอะไรแน่ๆเลยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย นี่ไงครูโอ๋เขาไปเปิดจุดไง ไอ้เหี้ย ทีนี้คุยไม่หยุดเลยบิวจนร้องส่วนใหญ่ที่เขาร้องนี่เขาร้องจากอะไรครับ ถ้าเมื่อก่อนเลยนะ ช่วงแรกๆก็จะเป็นเรื่องอกหักเป็นหลัก สมมติพูดเข้าเพลงหน่อยฮะพูดเข้าเพลงคำยินดีคำยินดี คำยินดี พูดเข้าเพลงพูดเข้าเพลงพูดเข้าเพลง เพลงต่อไป ไอ้เหี้ยหยิบทิชชู่ในสัตว์เดี๋ยวร้องไอ้เหี้ย กีตาร์คอ โอเคฮะ ปกติเพลงคำยินดีมันจะต่อจาก10,000 เหตุผลซึ่งเป็นการโดนบอกเลิกกันเนาะพอเลิกกันเสร็จแล้วแพทก็จะบอกว่าพอเลิกกันเสร็จอะสิ่งที่เจ็บกว่านั้นอะมันตามมาก็คือการที่คนที่เขาเลิกกับเราไปอะเขาไปมีคนใหม่ก่อนเรา อะไรอย่างงี้ก็จะพูดแล้วก็บอกว่ามันก็เจ็บที่สุดตอนนั้นที่เพราะว่าเขามีคนใหม่แล้วแต่เรายังดันลืมเขาไม่ได้อะไรเงี้ยแต่หลังๆก็จะพูดแบบอัพลิฟต์นิดนึงว่าแบบแต่จริงๆแล้วก็อยากให้เหมือนกอดตัวเองเยอะๆว่าเขาแบบเขาเลือกคนอื่นไปตั้งนานแล้วนะเว้ยมันเหลือเราอะเลือกเขาอยู่อย่างนั้นอะอะไรเงี้ย อันนี้คืออัพลิฟต์แล้วเหรอ นี่อัพลิ หนักกว่าเดิมนะตรงนี้หนักกว่าเดิมนะตรงนี้หนักกว่าเดิมเลย คือหมายถึงว่าไม่อยากให้เขาไปจมอยู่กับความคิดถึงของคนเก่าอยากให้เขากลับมาแบบเฮ้ยมึงเลือกตัวเอง
ได้แล้วนะ อ๋อเมื่อกี้มันดูแบบช็อกอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยนะ แล้วก่อนร้องก็บอกว่าอ่ะร้องไปเลย ทั้งบอกว่าแต่ว่าจริงๆ คือเป็นคนที่เชียร์ให้คนร้องไห้เพราะรู้สึกว่าไอ้ที่มันขังอยู่ข้างในอ่ะเดี๋ยวมันได้รีลีสอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเขาว่าจริงๆไม่ต้องเรื่องความรักก็ได้มีเรื่องอะไรค้างคาอยู่แบบทะเลาะกับพี่ทะเลาะกับน้องจนนายด่าอะไรก็ตามแบบอยากร้องให้ร้องเลย เคยมีเคสไหนแบบหนักสุดๆไหมคือมันร้องแบบไอ้สับร้องจนไอ้เหี้ยจะจบโชว์ไม่ยังร้องอยู่แบบ โรงเรียนปะ มีป่ะ อ๋อใช่ เด็กที่โรงเรียน มีช่วงหนึงที่แบบให้เขาโทรหาแฟนเก่าจำได้ไหมมีช่วงหนึ่งให้โทรหาแฟนเก่าบนเวทีแล้วพอมันไวรัลจัดๆอ่ะก็จะไปตามตอนนั้นไปโรงเรียนน่าจะมัธยมเราก็บอกว่าใครอยากที่จะให้โทรหาแฟนเก่าแบบให้ขึ้นมาบนเวทีอะไรเงี้ยแม่งขึ้นมาเต็มเวทีไว้20 กว่าคน แล้วไปโทรพร้อมกันไหมมีโทรพร้อมกันไหม เอาโทรศัพท์มารวมไว้ที่เราไงเราก็ต้องให้ทีมงานถือโทรศัพท์เรียงกันไว้แล้วก็ แล้วเราแบ็คกราวด์คือเด็กผู้หญิง 20 คนยืนร้องไห้ ข้างหลังร้องไห้แล้วแบบร้องจนแบบมูกแบบออกมาเต็ม โชว์เลยเหรอร้อง โชว์ เหี้ย เอาจริงนะพลอยว่าอีกธุรกิจหนึ่งที่วงเคลียร์ควรทำเปิด hospital เกี่ยวกับเรื่องการบำบัด จริง และใช้ดนตรีในการบำบัด ไม่เปิดศูนย์บำบัดเปิดศูนย์บำบัดเลยแล้วพวกประสบการณ์การเขียนเพลงส่วนใหญ่แพทย์ทำมาจากไหนครับหมายถึงว่าเรื่องราวต่างๆสิ่งของอย่างเงี้ยอะไรนั่นนี่นู่นเลย เพลงที่ฮิตๆทั้งหลายแปลว่าเกินครึ่งเป็นเรื่องคนอื่นหมดเลยค่ะแล้วสิ่งของก็คือตอนแรกไม่ได้แต่งให้วงเคลียร์ด้วยทอยนั่นแหละเป็นคนมาบอกว่ามีวงรุ่นน้องวงหนึ่งอยากทำเพลงอยากให้พี่แพทย์เขียนทอยทำเมโลดี้มาทำได้ว่านั่งอยู่บนรถตู้มองไปข้างๆเป็นกองขยะอยู่กองหนึ่งแล้วแพทย์ได้เห็นตุ๊กตาอะไรไม่รู้วางแล้วก็อยู่ดีมันก็ขึ้นมาเป็นคำว่าแบบเหมือนเป็นสิ่งของที่โดนทิ้งขว้างอะไรเงี้ยก็แต่งออกมาเป็นเพลงทั้งเพลงเสร็จน้องก็เอาไปทำเดโมเรียบร้อยวงเนี้ยส่งจินนี่เรคคอร์ดไม่ผ่านน้องก็ไม่รู้แยกย้ายหรืออะไรกันไปยังไง ก็เลยเพลงกลับมา เราก็เลยแบบเฮ้ยแต่เราชอบเพลงนี้เราขอ ไม่เราอ่ะไม่มีงานส่งเลย ใช่ไงเราขอ อ๋อนี่ย้อนกลับไปเป็นพาราดอกในวันนั้นโอเค แล้วถึงเวลานัดส่งงานเอาชิปเพลงเราไม่มีก็เลยกลับไปคุยในคลังเดโมของเราแบบเฮ้ยมันมีเพลงนี้อยู่นี่หว่าที่เอาคืนมาจากน้องก็เลยมาทำใหม่แล้วก็กลับไปส่งที่เดิมที่นี่เรคคอร์ด สึกผ่าน ก็แบบพี่นิกจำไม่ได้แหละมั้งเขาจำไม่ได้แหละ เพราะเราไปเรียนเลนใหม่ด้วย ใช่ก็เรียนเลยด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้มีทั้งหมดกี่อัลบั้มแล้วครับ 5กำลังจะ6เนาะใช่ ปีนี้มีอัลบั้ม น่าจะใช่ค่ะน่าจะสิ้นปีต้นปีหน้าน่าจะอัลบั้ม6 6แล้วอัลบั้มนี้ปล่อยไปกี่เพลงแล้วครับ เพิ่งเริ่มใหม่ได้ไม่กี่เพลงคือมันตอนนี้มันไม่รู้ว่าจะเริ่มนับจากไหนเพราะว่าอัลบั้มล่าสุดที่เราปล่อยคือโควิดซึ่งหลังจากโควิดก็คือเสียกระบวนท่าไปแล้ว ใช่ปล่อยตอนที่เขาล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์อ่ะ วันแรกเลย ล็อกดาวน์วันแรกแล้วเราปล่อยอัลบั้ม โอ้ my โอ้ god โห จะได้ของ ปล่อยอัลบั้มเลยอ่ะ10 เพลง มันเหมือนมันวางไว้แล้วแล้วเราตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าโควิดมันคืออะไรเนอะปะไม่รู้ว่ามันจะหนักมันจะไกลมันจะยาวนานแค่ไหนก็ปล่อยทางอัลบั้มเลยค่ะวันที่เขาล็อกดาวน์วันแรก เชี่ย ก็แบบเสียเหมือนกับเสียความมั่นใจเสียกระบวนท่าไปหมดแล้วตอนนั้นอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็มีปล่อยมาเรื่อยๆแต่ว่าปล่อยเป็นซิงเกิลอยู่ซึ่งมาปีนี้แหละที่ตั้งท่าว่าเดี๋ยวมันจะถูกทำเป็นอัลบั้มแล้ว เพลงล่าสุดล่ะเพลงล่าสุดที่ปล่อย อยากอกหักกับเธอ อยากอกหักกับเธอเอาอีกแล้วกลับมาได้อีกแล้ว ไม่ดาร์ก อุ้ยไม่ได้ อันนี้น่าจะ โน่ ติดหวานปะจากโอฮังกัน เอางี้นะดาร์กของเราไม่เท่ากัน อยากจะมาลองคบก่อนอะไรเงี้ยเหรอ ไม่คือเหมือนกับว่าคือจริงวงเคลียร์ก็เจอมาตลอดคือเจอคนอกหักเยอะใช่ปะแล้วคนก็จะกลัวความรักใช่ไหมแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบก็เจ็บมาแล้วหลายรอบแหละพอเจอคนนี้แล้วแบบเฮ้ย ขอรอยครั้งนึงเล อี ย กทีวะ ชอบจริงชอบเจ๋งของคนนี้ ไม่เชื่อมากเลย คือแบบเสียงสมมุติว่าเราจะพูดเขาไอ้เหี้ยคนเสียงเพราะเป็นยังไงนี่คือ เราสิ หนึ่งแบบคนเสียงเพราะนะ เดี๋ยวขอเล่าย้อนก่อนว่าแบบเวลาที่มีคนบอกเราอย่างเงี้ยเราอยากจะเล่ามากเลยว่าตอนเด็กเป็นคนที่เรียนร้องเพลงเราไม่ผ่านอะ ทำไมอ่ะ เคยไปแบบว่าแกรมมี่เขาจะมีอะไรนะสกรีนเทสป่ะสกรีนเทสป่ะเราสกรีนเทสแกรมมี่ไม่ผ่านนะเพราะว่าเราเป็นคนที่ใช้ร่องเสียงเยอะเมื่อกี้ที่บอกคือได้ยินหลายๆร่องเสียงใช่ไหมแต่มันมาจาก มันสวิตช์ ข้อ แบ ด้อบ ยมันเหมือนกับมันมาจากข้อจำกัดของเราว่าแบบจริง ๆ แล้วเสียงเต็มเสียงของเราอะเลนส์มันแคบเราก็เลยไปฝึกเฮดโทนโดยที่ไม่รู้ตัวไปฝึกอะไรไม่รู้อะของเราเองแบบหาร่องตัวเองจนเจอว่าแบบถ้าอยากจะร้องโน้ตนี้ฉันต้องไปร่องไหน แต่ว่าอย่างหนึ่งที่มันดีเลยคือมันมีเสียงลมหายใจมาเยอะมากเลยหมายถึงว่ามันแบบเป็น breathing voice ที่มันมีทุกโน้ตที่มันอยู่มันจะมีเสียงหายใจปนออกมาด้วยอะแล้วมันทำให้ฟังแล้วรู้สึกมันสบายอ่ะ สบาย เนี่ยฟังแล้วมันรู้สึกแบบเนี่ยถ้าคนเสียง มัน เพราะ เชื่อมอ่ะ เพราะว่ามันก็มาจากการที่เราทำความรู้จักกับร่องเสียงตัวเอง อ๋อ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่พื้นฐานแบบร้องได้เยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอช่วงที่อยู่กับวงก็เลยได้ซ้อมเยอะแล้วได้พลิกแพลงหลายๆท่าจนแบบอ๋อโอเคร่องนี้มันเจอร่องเราอะไรเงี้ย
จริงก็อยากบอกแบบแบบแฟนๆที่ดูอยู่อะไรเงี้ยว่าแบบถ้าเราไปเรียนร้องเพลงตามแบบบล็อกมากจนเกินไปอ่ะบางทีมันกลายเป็นไม่เจอตัวเองเหมือนกันนะใช่แล้วมันจะกลายเป็นติดสลักบางอย่าง ใช่ แล้วลำบากเลยนะ มันจะได้เป็นเซตแบบของเขาที่เขาแบบฝึกมาแบบ ใช่แล้วก็กลายเป็นว่าความแบบมัน uniqueness ของเรากับความที่เราไม่เหมือนใครอ่ะมันไม่ออกเพราะว่าเราพยายามจะไปทำตาม สูตรที่เขาวางไว้ก็แบบอยากให้ลองไปเถอะลองไปเรื่อยๆหลายๆแบบศิลปินคนนู้นคนนี้ชอบก็ลองไปหลายๆแบบ ซึ่งสุดท้ายเราว่าการร้องเพลงมันไม่มีที่อะไรตายตัวเลยอะไม่มีอะไรตายตัวเลยแบบ มีเรื่องเดียวขอให้ไม่เพี้ยนพอแค่ ใช่ นั้นจริงๆ ใช่ซึ่งไม่เพี้ยนนี่ก็คือก็อยู่ที่การฝึกฝนอีก หู การได้ยินสำคัญมากเลยอะบางทีแค่คนแค่คิดว่าการร้องออกไปสำคัญอย่างเดียวจริงๆการได้ยินก็สำคัญมันเป็นเรื่องแบบริทึมด้วยเป็นเรื่องของอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าผมเห็นฟังก์ชันของคุณแพทย์อีกอย่างนึงคือคุณไปเหมือนทำรายการเนี่ยคุยเคยอะไรตอนนั้นใช่ไหมที่เป็นแบบเหมือนแบบทำรายการออนไลน์อยู่แป๊บนึงไหมหรือว่าวิทยุนะที่แบบใช่ทำอยู่ช่วงโควิดนี่แหละ ใช่ไหม ทำอะไรใหม่ๆเต็มเลย มันคือมันจะไปมันไปล่องนั้นได้ยังไงอะคือมันเริ่มมาจากคนร้องไห้กับเราเยอะใช่ไหมคะแต่นอกจากเขามาร้องออนไซต์แล้วเนี่ยเขาร้องออนไลน์ด้วยหมายถึงว่า แต่ละเพลงเลย ในอินบ็อกซ์อะมันแบบมันเยอะมากที่คนแบบ เหมือนตอนนี้เรามองภาพตัวเองเป็นครูโอในวันนั้นไหม เทเลปิสเป็นเทอราปิสแล้วก็จะมีช่วงหนึงที่แพทย์เปิดไลน์แอดเพื่อที่จะแบบเหมือนส่งข้อความกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยให้คนไปมาคน 5,000 คนอยู่ในไลน์แอดแล้วเขาก็ส่งเรื่องราวส่วนตัวเขาอะเข้ามาปรึกษาเราเยอะจนเรารู้สึกว่าตอนนั้นน่าจะเป็นทางกรีนเวฟแหละที่ชวนลองชวนว่าแบบมาไหมลองทำดูซึ่งแพทย์ก็รู้สึกว่าก็เหมือนไม่ได้ต่างจากที่ทำออนไลน์หรือทำออนไซต์อยู่แล้วที่แบบตอบข้อความคนแต่มันก็ทำให้เป็นจุดเริ่มที่ทำให้ต้องศึกษาจริงๆจังๆว่าการตอบคนที่เขามีปัญหา ยากนะ ตอบยังไง น่าดี หรือว่าถ้าคนที่เขาเป็นซึมเศร้าจริงๆแล้วเขามาคุยกับเราแล้วมันจะมีข้อห้ามหรือข้อควรระวังอะไรบ้างซึ่งก็สนุกดี คือเหมือนแบบบางคำมันห้ามพูดเลย ใช่สู้ๆอย่างเงี้ยห้ามพูดเว้ย ห้ามพูดคำว่าสู้ๆหรืออย่าคิดมาก แต่ว่าไอศาสตร์นี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากนะมันต้องเรียนรู้แล้วก็จริงๆแล้วว่าสุดท้ายแล้วการที่เราจะปลอบประโลมคนคืออาการป่วยสมัยนี้มันมีหลายเลเยอร์มากนะมันมีป่วยทางจิตใจมันมีป่วยด้วยแบบสลักที่มันติดมาในชีวิตวิธีการแคล็กออกอ่ะเราว่าสุดท้ายแล้วการรักษาแม่งก็พัฒนาไปตามอาการของคนด้วยอ่ะถูกไหมเมื่อก่อนรู้สึกว่าพูดสู้ๆพูดไปเถอะกลายเป็นว่าทุกวันนี้เฮ้ยพูดอันนี้ก็รู้สึกไม่ดีว่ะมันก็กลายเป็นว่าเรามองว่าแม่งเป็นเรื่องของการเรียนรู้ของระหว่างผู้ให้และผู้ จริงๆมันก็ดีมันเป็นช่วงที่คนเครียดเยอะแล้วแต่ว่ามันกลายว่าคนเลยหันกลับมาดูแลแบบเหมือน mental health เรียกอะไรนะสุขภาพจิตเยอะขึ้นมากๆแล้วมันกลายเป็นว่าความรู้เหล่านี้มันก็กระจายออกไปซึ่งมันไม่ใช่โรคฮิตนะคนไม่ชอบบอกว่าโอ้โหเนี่ยพอเดี๋ยวนี้มีซึมเศร้าก็ฮิตเป็นกันบอกจริงๆแล้วเราว่ามันมีมานานแล้วแต่แค่มันไม่ได้ถูกระบุว่าสิ่งเนี้ยคือเป็นโรคซึมเศร้าถูกไหมแล้วบางคนเป็นแล้วไม่รู้ตัวด้วยนะคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือคนที่จะบอกว่ากูไหวเว้ยใช่แบบกูไม่เป็นไรกูเอาอยู่อันเนี้ยมึงเอามาอยู่แล้วใช่หน้ามึงเบะแล้วค่ะก็คือถ้าแนะนำง่ายๆก็จะมีอะไรก็คุยระบายพูดหาคนเพื่อนก็ยังดีฟังเพลงเคลียร์แต่เลือกเพลงนะครับเลือกเพลงนิดนึงระวังนิดนึงนะคะชอบเพลงอะไรสุดครับของเคลียร์ตั้งแต่ชุดแรกจนชุดนี้โอ้โหว้าวเพราะมันดังเยอะมากเนาะสัตว์มันดังเยอะมากคำถามนี้ยากชิบหายเลยกูก็ตอบไม่ได้สำหรับศิลปินอะนะใช่ตอนนี้ก็คิดหน้าบีเลยให้เธอตายก่อนพี่นัทชอบให้เธอตายก่อนแพทก็ชอบให้เธอตายก่อนแพทก็ถือว่าเป็นมาสเตอร์พีซในการเขียนเพลงชื่อเพลงคุณนะโหดปะโหดมากก็ติดดานไงให้เธอตายก่อนบ้านนี้ก็ติดดานมันเป็นว่าเวลาที่เรามีคนที่เรารักมากๆอ่ะนั่งอยู่ข้างๆกันอ่ะเราเคยมองหน้ากันแล้วถามป่าว่าใครจะไปก่อนแล้วจริงๆแล้วคนอยู่หรือคนไปมันทุกข์กว่ากันวะโอ้ยอันนี้น่าคิดอันนี้น่าคิดก็เลยเป็นที่มาพี่นัทก็คือนั่งคุยกันเขาก็คุยกับเหมือนภรรยาเขาเนาะแล้วแพทย์เองก็พี่นัทก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันในเรื่องนี้แล้วก็แพทย์เองก็มีทั้งแม่เพื่อนสนิทแล้วก็สามีตอนนี้ที่พูดเหมือนกัน3คนเลยว่าเขาทนไม่ได้นะถ้าเห็นเราไปเขาขอไปก่อนได้ไหมเราก็เลยกลายเป็นว่าก็เลยมองหน้ากับพี่นัทบอกว่าภรรยาพี่นัทก็พูดเหมือนกันว่าเขาขอไปก่อนแพทย์ก็เลยมองหน้ากับพี่นัทว่าโอเคแต่ถ้าเรายังจะเป็นพี่น้องกันยาวๆไปอ่ะไม่อยู่นะไปก่อนก็เหมือนกับว่าให้เธอตายก่อนคือฉันจะอยู่รับมันเองฉันจะส่งเธอฉันจะไม่อยากให้เธอต้องอยู่ต่อแล้วทนทุกข์กับความแบบโดดเดี่ยวที่เหลืออยู่อะไรเงี้ยหรือว่าเจ็บปวดทรมานหรือเจ็บปวดทรมานจากความคิดถึงก็เป็นเพลงที่แบบก็ดีฟแหละคือความตายมันไม่ได้อยู่กับคนตายอ่ะมันอยู่กับคนที่อยู่ไว้ตายแล้วก็จบชอบตรงไหนบ้างชอบตรงที่เขาพูดแค่นี้คนก็จะร้องไห้แล้วค่ะตอนนี้ดูก็น่าจะร้องไห้แล้วค่ะคนที่เหลืออยู่คือคนที่ปวดร้าวมองเห็นลมหายใจคนที่รักเริ่มเบาบางฉันจะไม่ยอมให้เธอต้องถูกทิ้ง
ถ้าขอกันได้จริง จะยอมให้เธอไปก่อน เจ็บปวดเท่าไรแต่ฉันจะอดทน จะทนอยู่รับมันลำพังยอมให้เธอไปก่อนแทบกรีดหัวใจ ต้องเห็นเธอจากไป ก็ยังดีกว่าให้เธอเป็นคน เห็นฉันตายก่อน ว้าว ดัง เมโลดี้เพราะนะฮะ แต่เนื้อเพลงทรมานนิดนึง ใช่ ตัวทีฮะตัวทีฮะจะติดตามเคลียร์ครับ ดู ขอบคุณมาก ตารางงานฟังเพลงที่ไหนฮะ Facebook Instagram TikTok ค่ะที่เดียวกันก็คือชื่อว่า Clear Band ได้เลยที่เดียวใช่ค่ะ แล้วในเพลงอะครับ เพลงปล่อย จะเป็นช่อง YouTube ของจีนี่หรอกค่ะ จีนี่ร็อกนะ Yeah โอเค ซึ่งเพลงใหม่ปล่อยแล้วชื่อเพลงว่า อยากเอาหักกับเธอ อยากอกหักกับเธอ ได้เลยครับ ขอ ฝากไป รอ ฟังกัน รอติดตามโรงพยาบาลขอบคุณนะคะ ครับผมครับผม เฮ้ยจริงๆพัดทำพวกแบบ Crystal Singing Bowl อยู่ช่วงนี้แล้วก็แบบก็ถือว่าได้ บำบัด อยู่ ดูแลฮีลิ่งอยู่